ตรงนี้เลยทีนี้บอกครับยกที่สี่นะครับมาครับต่อยกที่สี่ครับยกที่สี่ครับขอชนะเป็นบอลแดงอีกครั้งหนึ่งครับผ่านผู้เอาต้องมาเลยขอการบริการด้วยนะครับ